ฝั่งหญิงคือรุ่นใหญ่เป็นรุ่นเดิมของ GMMTV นะแต่ว่าตอนนี้เธอก็รู้สึกว่าเธอก็รุ่นใหญ่แล้วปะแบบไปถึง ตัวเหรอตั้งแต่เจอต้องไหว้แบบพี่มูใคร ไม่ต้องพูดพี่แจนไหว้นะไหว้จนพี่ถาถามว่านี่ทำไมทุกคนเขาเรียกมุกว่าแม่นี่แจนก็เรียกว่าแม่มิกจะเป็นอารมณ์แบบว่าผมไม่ค่อยกลัวนะแต่แจนแป๊บนึงนะวิ่งเข้าไปในห้องหยิบผ้าออกมาจ้าแล้วใส่คนเดียวแล้วมันก็เดินออกมาแบบไม่พูดไม่จานึกก็บอกไปทำอะไรมาบอกผมหยิบผ้าแล้วบอกพี่แจนไม่ต้องกลัวหรอกก็กูไม่มีผ้าไม่มีผ้าพูดนี่ดูสิไหนๆก็มี Q&A กันแล้วเกิดขึ้นพี่แจนเป็นแฟนจริงใช่ไหมคะนึกว่าเราต้องมีคำถามนี้แล้วนะนิสัยแปลกๆแต่อยู่ด้วยกันเสมออันนี้เขาไม่ได้ถามอันนี้เขาด่าเมื่อไหร่พี่แจนจะเปิดตัวคะเปิดตัวใครคะอ่ะนี่รายการอะไรเมาวันละนี่เปิดรายการให้เลยคืออะไรรู้ป่ะคือหลังๆอะทุกคนมุกก็เริ่มไปเป็นแขกคนอื่นใช่ป่ะไอ้แจนก็เริ่มทักมากูค่ะก็อยากบ้างไม่คิดถึงกันหรอเพราะว่าขึ้นรายการใหม่นั่นนี่นู่นด้วยหลังๆอะเนาะไอ้แจนก็แบบยังไงเห็นแจนยุ่งก็เลยไปหาคนอื่นบ้างไปหาความสดใสบ้างน้องเลิฟแล้วอย่างฉันเขาเรียกว่าอะไรสดใสยิ่งกว่าหยิบมาถามมีค่ะไม่มีค่ะนี่จะถามหน่อยว่าตอนนี้เข้าวงการมาถือว่ากี่ปีแล้วถ้านับใน GMMTV ก็มัน5 ปีได้5 ปีแล้วเหรอสัญญาใบหนึ่งแล้วเหรอใช่นานอยู่นะอุ้ยมุกสัญญาใบที่8แล้วปะเนี่ยใบที่8กูต้อง40แล้วนะ1 ขวบแล้วทำงานเลยมุกก็สัญญาใบที่2อะใบที่2แบบจะหมดแล้วอะพี่นิกกี้ใบที่4อยู่แล้วใบที่4แล้วฝั่งหญิงคือรุ่นใหญ่เป็นรุ่นเดิมของ GMMTV นะแต่ว่าตอนนี้เธอก็รู้สึกว่าเธอก็รุ่นใหญ่แล้วปะแบบไปถึงตัวเหรอหมายถึงว่าเด็กใหม่ๆเข้ามาเขาก็มองว่าเธอเป็นแบบหนูนานแล้วเหมือนกันนะก็นานอยู่5 ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใครจะสู้คะใครจะสู้ยืนหนึ่งไม่อยากสู้เรื่องนี้ไม่รีเจนโอ้เจเนเรชั่นนั่นเองว่า1เพราะมีคนเดียวสู้เรื่องอะไรก็ได้อย่าสู้เรื่องอายุไม่เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานเงี้ยเป็นแบบเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยตั้งแต่เจอต้องไหว้แบบพี่มูใครไม่ต้องพูดพี่แจนไหว้นะไหว้จนพี่ถาถามว่านี่ทำไมทุกคนเขาเรียกมุกว่าแม่นี่แจนก็เรียกว่าแม่เขาก็บอกอ๋อเขาไม่รู้เขาลบมั้งเขาโลเป็นรุ่นพี่ถือว่าเหมือนแบบให้คำแนะนำกันมาตั้งแต่ต้นได้ยินเมากันมาจางๆบางๆมากเขาบอกว่าแจนเป็นคนที่ขับรถไปไหนแล้วก็ไม่ขึ้นทางด่วนนะข่าวเมาวันนี้เลยป่ะก็เมื่อกี้มากับผู้จัดการใช่ป่ะมากันคนละคันแจนออกมาก่อนคือทำไมแจนมันถึงช้ากว่าเป็น10 นาทีเลยวะอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ยังไม่ได้ขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือกับแม่แล้วมันติดมากเว้ยติดแบบปวดฉี่ติดแบบหิวก็หิวฉี่ก็ปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าไม่เอาแล้วทางด่วนเพราะว่าทางด่วนถ้ารถจะติดมันก็ติดเหมือนกันหมดแหละแต่มันมีความคิดว่าข้างล่างติดข้างบนก็ต้องติดข้างบนติดข้างล่างก็ต้องติดข้างบนโล่งข้างล่างก็โล่งเหมือนกันไม่เสียเงินสิก็ไปวิ่งทำไมข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแต่มึงไม่รู้ว่ามันรัดด้วยคือทางด่วนเขารัดด้วยเธอไม่ได้นะเธอต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆบ้างใช่ก็เพิ่งรู้เหมือนมีใครเอาไม้มาฟาดหน้าว่าแบบว่านี่ไงละมึงอย่างนี้มันเร็วกว่าอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยคือมึงมีครั้งเนี้ยที่มันได้รับการเปรียบเทียบแบบจริงๆแต่มันมีความแบบงงอะทางด่วนหลายเลนนี่ไงก็เคยหลงบนทางด่วนแบบวนไปวนมาลงขึ้นลงเดี๋ยวก็ลงแล้วขึ้นใหม่อีกแบบแมพขนาดเปิดแมพนะอย่างเงี้ยประสบการณ์หลงกับเอิร์ธค่ะก็มีแบบเอิร์ธมิกผู้จัดการอีกคนนึงแบบนั่งเก่งอยู่อย่างเงี้ยแบบปลุกก็ไม่ได้ก็แบบไม่อยากให้มันนอนอะมันเหนื่อยอะก็แบบแล้วแม่ก็นอนแบบไม่รู้เรื่องมาตื่นมาถึงไหนแล้ววะแบบหลับไปเถอะหลับไปแล้วหลับไปถึงไหนก็มันวนอยู่ข้างบนแบบลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยากให้เพื่อนได้นอนอยากให้เพื่อนได้พักแต่ไหนๆก็พูดถึงเอิร์ธมิกแล้วเห็นช่วงนี้แบบสนิทกันมาถ่ายละครด้วยกันทำขึ้นโดยข้าพเจ้านายอมรวโรดมหุ้นของบริษัทวโรดมฟาร์มจำกัดให้ตกแก่นางอินทราวโรดมและนายถาปกรณ์ชัยพิทักษ์พ่ออะไรพ่อกูถึงยกหุ้นให้มึงวะต่อมาดีก่อนอยากรู้ว่าแบบการทำงานมันแบบมันราบรื่นดีไหมอะไรยังไงมันราบลื่นแล้วก็ตลกมากคือจริงๆพาร์ทในแง่ดีของเอิร์ธมิกก็คือเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแบบมากคือทุกคนมีเป้าหมายแบบงานต้องออกมาดีต้องเลิศอะไรเงี้ยตั้งใจแบบ100%อะไรเงี้ยในความตั้งใจมันก็จะมีความโกกังอะไรของมันอะไรเงี้ยความหลุดบ้าบอมีสติอ่ะมันเลยอยู่ด้วยกันได้อ่ะนี่เป็นคำด่าหมดเลยนะอะไรไม่มีสติไม่มีความโกกังจบแค่นี้นาทีแรกตั้งใจท
ำงาน อันนี้ก็พูดถึงเพื่อนเฉย ไม่เฉย ๆพูดแบบผิวๆด้วยนะ ผิว เขาบอกว่าเรื่องนี้มีแบบนั่นนี่นู่นเยอะเหมือนกันนะ เจอบ้าง เออ อะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอ ใช่ ฉันไม่ได้เจอแต่ว่าจะเจอมิกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเซนส์จะมีเซนส์ เฮ้ยตายแล้วผู้ชายตัวใหญ่ จะรู้สึก อยากรู้ผู้ชายตัวใหญ่กลัวยังไง แต่ อะ ผู้ชายตัวใหญ่เขาไม่กลัวค่ะ มิกจะเป็นอารมณ์แบบว่า ผมไม่ค่อยกลัวนะ แต่พี่แจแป๊บนึงนะ วิ่งเข้าไปในห้องไปหยิบพระออกมาจ้าแล้วใส่คนเดียว แล้วมันก็เดินออกมาแบบไม่พูดไม่จานี่ก็บอกไปทำอะไรมาบอกผมหยิบพระแล้วบอกพี่แจไม่ต้องกลัวหรอกกูไม่มีพระไม่มีพระพูดนี่เดี๋ยวไม่กลัวคือจะเป็นคนที่มีเซนส์อะไรเงี้ยมันก็เคยแบบเจอที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยเยอะแต่สนุกเดี๋ยววันหลังพามาสิเดี๋ยวจะเล่าให้หมดเลย อ๋อนึกว่าพาไปไหนไปเจอผีก็ไม่ไปนะ ไม่ไปค่ะ แม่เดี๋ยวพามาเดี๋ยวเป็นเทปแบบทั้งหมดเลย เอามา เมื่อกี้พูดถึงแบบมิกแล้วใช่ป่ะเพื่อทดสอบแบบแจนว่าแบบเฮ้ยเขาสนิทจริงเปล่าลองให้แจนขอว่าเขาจะรับจริงเปล่า เทปที่แล้วโทรหาพี่เตเว้ย ทั้งเหน่งทั้งมุก ไม่มีพี่เตไม่รับใครเลย ก็น่าจะรู้นะ แล้วมีคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าแล้วสรุปเขายังไง ตอบตรงนี้เลยว่าไม่ได้โทรกลับมา เฮ้ย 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 อยู่ พี่เอิร์ธ เอ้า เอ้า อยู่ด้วยกันเหรอ ถ่ายเมาส์วันละนิดอยู่ แจนเมาส์เยอะมาก โกะนั่นนี่นู่นบอกว่ามิกกลัวผีแบบเอาพระมาห้อยคนเดียว ชวนพี่2 คนไปเว้ย โอเคเดี๋ยวชวนมานะ เดี๋ยวชวนมาแบบครบๆ ตอนจะโปรโมทซีรีส์อีกทีหนึ่ง ได้ ชวนด้วยครับ โอเคบายบายขับรถดีๆ ดูซิ ไหนๆก็มี Q&A กันแล้วเกิดขึ้น อุ้ย พี่แจนเป็นแฟนจริงใช่ไหมคะนึกว่าเราต้องมีคำถามนี้แล้วนะ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ 2 คนรู้จักกันมากี่ปีแล้ว ก็ตั้งแต่เข้าเลยปะ ก็ 5 ปี ดูรูปตอนนั้นคือขาเรายาวผมมาก ตอนนี้เราก็ขายาวนะ แค่ย้วนวะแค่จะบอกว่าใหญ่กับ อะไร อ้วน วะ เราก็เป็นย้วน เคยทะเลาะกันไหม ไม่เคย ไม่เคยเลยอ่ะ ไม่เคย กับแจนไม่เคยเลยอ่ะ เพราะเกลียดกันอยู่แล้ว ก็เลยแบบตีสองหน้าใส่กัน มันแบบว่าความคิดแบบไปทางเดียวกันนะไม่ได้มีเรื่องที่ต้องตีกันอะไรเงี้ยยกเว้นแต่จะว่ามุกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเรื่องของเรื่อง ว่าอะไรอ่ะอ๋อ มันชอบแบบว่า โง่แต่ว่าแบบไม่ได้ไฟกันเองอ่ะ น้ำหอมกลิ่นโปรดแจนชอบกินอะไร แต่ถ้าตอนเนี้ยชอบกลิ่นกุหลาบ เป็นกุหลาบที่มันเหม็นเขียวนะ ฮะ ไม่กลัวคนอื่นเขาขมคอเหรอ คือไปลองมาที่หนึ่งแต่ว่าอันนั้นมันเป็นเหมือนแบบเป็นโลชั่นอะไรเงี้ยเราก็กดแล้วเราก็มาทาเหมือนว่าเฮ้ยเหม็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหม็นแบบฉุนตอนแรกอะที่แบบว่าเขียวอะก็ยืนดมอย่างเงี้ยทั้งวันเลยก็เลยว่าเราชอบแล้วแหละแล้วมุกล่ะ มุกก็ชอบกลิ่นของกิน เอ้า แบบแคนดี้ไง อ๋อ แบบว่ากลิ่นแบบ หวานๆ ไปทางแบบ อะไร แค อน ย่างเงี้ยเหรอ ดี้หวานๆแบบของกินอะไรอย่างเงี้ย first impression ของกันและกัน ตอนนั้นนะคนเข้าแกมมี่มามันน้อยมากเว้ยแล้วแบบการที่จะมีผู้หญิงเข้ามาคือโอ้โหมุกกับนีนก็คือยืนเต้นแล้วอะ ไม่มีใครเลยยืนดูแล้วก็ดูคนนี้เข้ามาแล้วอยู่นางเอกใหม่ของค่ายเราเดี๋ยวนี้สวยมากสวยมากมาก แล้วเป็นไงปัจจุบัน สวยสิ มึงใช้เวลาการคิด2 วิเลยแล้วเมื่อกี้ เราสนิทกันแล้วไงมันก็แบบไม่รู้จะคำว่าสวยมันพูดยากแล้ว อ๋อโอเคเราเห็นเขามาก่อนอยู่แล้วไงเพราะเขาเล่นซีรีส์ดังอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบอุ้ยคนนี้แบบน่ารักร้องเพลงได้ด้วย รู้จักตั้งแต่แบบร้องเพลงเลยอะยังไม่ได้แบบ เฮ้ยแดนจริงเหรอ จริง ๆ คือเคยฟังตั้งแต่แบบ cover เลย หรอ เพลงนั้นอะ มองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยิน เธอมองแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยเห็น เธอฟังแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยได้ยิน ชอบเพลงนี้มากแล้วก็แบบว่าเลยรู้จักมุกเป็นไงนานนะคะ นี่คือเพิ่งรู้นะเนี่ยเป็น FC อ่ะเราต้องวางตัวใหม่ โอ้ยไม่ทันแล้วชมแล้วมึงพี่แจนได้วันแรก พี่แจนยังหิวยัง แจนแบบวันนี้แบบดีใจมากเลยแบบโอ้หุ่นขมไม่หยุดหุ่นดีแบบว่าเนี่ยเห็นว่าแบบพี่แจนจะเข้ามาแบบดีใจมากวันนี้แหละ เสียใจ เนี่ยแหละวันที่ 2ที่เจอกันคือเป็นโอ้โห ไม่ ไปกินบุฟเฟ่ต์ค่ะ ไม่ค่อยเป็นพี่แล้ว ไม่เป็นพี่เรียกแจนเฉยๆแล้วแต่ยังไม่ขึ้นมึงนะ แต่วันที่ไปกินบุฟเฟ่ต์คือแบบประทับใจมากเพราะว่ากินเยอะมากแล้วเราแบบไม่คิดว่าจะกินเยอะขนาดนี้คือเรารู้สึกว่าเราก็กินเยอะแล้ว แต่มันเห็นมันกินสั่งหมูเป็นแบบถาดๆแล้วก็ใส่ในหม้อแบบแล้วกินเร็ว แล้ว มา หลัง ก จากนั้นยังมีอีกหลายแมตช์นะที่เป็นบุฟเฟ่ต์ ใช่ เพราะว่าพวกเราเข้ากันมากเลยว่ะเพื่อน2 คนนี้ใครไม่โสดหรอคะฉันสิ แกไง
เดี๋ยวถาม หล่อนนะเมื่อไหร่จะไม่โสดนั่นดิอยากรู้เหมือนกัน เอาจริงๆ อยากรู้ถามหมอดูไปแล้วเนี่ย คราวหน้าให้พี่เมฆมาดูดวง เคยให้พี่เมฆดูแล้วค่ะ ไว้ พี่เมฆบอกว่าจะมีแฟนจริงจังตอน34 อย่าดูเลยอ่ะนิสัยแปลกๆ แต่อยู่ด้วยกันเสมอ อันนี้เขาไม่ได้ถามอันนี้เขาด่าเมื่อไหร่พี่แจนจะเปิดตัวคะเปิดตัวอะไร เปิดตัวผลิตภัณฑ์ก่อน อ๋อ อ่ะ อ่ะ ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ ค่ะ ของซิซี่แล้วกันนะคะ ตอนนี้แมรี่ดิซี่ค่ะ อืม ก็ไปติดตาม IG ได้เลยนะคะ มีกระเป๋าสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะตอนนี้ เห็นไหมเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ของมุกก็เปิดตัวเหมือนกันค่ะ ยังไงคะ เปิดตัวเป็นสตูดิโอบ้านน้องสตูดิโอค่ะ เออ ก็ที่แห่งนี้เองนะคะ ที่เรามาถ่ายกันน่ารักกรุบกริบมากมีธีมต่างๆนะคะ ตอนนี้มีจัดตุ๊จีนอยู่ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะไปร้านอาหารใครหยุดกินก่อน มุกนะ ใช่มุกจะเป็นคนกินเร็ว เพราะมุกกินเร็วมากแล้วกินแบบเยอะกินแบบกินเร็วมากแต่ว่าเราอ่ะกินช้าแต่ว่ากินนาน ได้นาน กินได้นานอะไรเงี้ย ชอบแต่งตัวกันแนวไหน นี่ชอบแบบเกงยีนอะขาสั้นขายาวอะไรเงี้ย จริงๆแจนมันเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยมากนะ ใส่ขายาว สั้นมันก็จะไม่ได้สั้นมากอ่ะ แล้วก็แบบใส่เสื้อหรือไม่ก็เป็นเดรสแบบเรียบร้อย ใช่ ไปเลยอ่ะ เป็นสาวหวานเนี่ยค่ะ แต่ของมุกแบบไม่แต่งตัวหนาวๆ ก็จะแต่งเป็นเดรสแบบหวานไปเลย นี่หนาวไหม หนาวเหรอ แต่งตัวหนาว ถามว่าหนาวเหรอตอนเนี้ย ๆไม่ร้อนมากกว่านี้เหงื่อแตก เมื่อไหร่แจนจะลงคลิปใน YouTube บ้าง โอ้เดี๋ยวใกล้แล้วค่ะกำลังมีแพลนถ่ายอยู่นะคะรอแป๊บนึง เอาคำถามสุดท้ายดีกว่า ถามว่าอยากเล่นคู่กับใคร ใน ไม่ต้องค่ายเราก็ได้ ใครก็ได้ โหยก็เขือคิดกันนะ เยอะมาก มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงแจน อ่ะเหรออุ้ยก็แบบเผื่อเขามาเห็นคลิปไง เผื่อ เขาดูมุกวันละนิดอะไรอย่าง เขา เงี้ย จะดูมุกคนละนิดเหรอเขามุกมีแบบ2คนในใจคือลีมินโฮกับปีจงซอก เห็นป้ามันก็ไปต่างประเทศอะเห็นไหม เขาเป็นคนไทย คนไทยเขารู้อยู่แล้ว ฉันอยากเล่นกับดีเจพุทธมาตั้งแต่ไหนแล้ว อ๋อก็คอมพลีทไปแล้วนะ แต่ก็ยังอยากเล่นอยู่นะ นี่ก็คิดลีจงซอกคนหนึ่งเหมือ ลี น จ กั ง น ซอกเขาเป็นแบบพราวเสน่ห์ ใช่ เสน่ห์ ใช่แบบเล่นได้ทุกบทเลยอะแล้วก็มีคนหนึ่งที่ตอนนี้แบบชอบมากก็คืออีโดฮยอนค่ะ กูเหนื่อยก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ไง เวลาที่ดูดวงเรื่องความรักนั้นไอ้แจ๊คก็มันดูไม่ได้แบบมีความสุขมาก แต่พอแบบพูดถึงเกาหลีแล้วมีความสุขมาก ถ้าถามว่าอยากร่วมงานเพลงกับใครก็คือจูเนียร์เลยดงเฮซูจู ต เนี อย น ร์ นี้ยังรักเขาเป็นที่หนึ่งอยู่ไหม รักค่ะ ที่หนึ่ง รัก อั อั น น ดั ดั บบ ห ห นึ่ นึ่ ง งเป็นแบบเจนเฮตลอดไป แจนเฮ้ยแจนเคยไปแบบโมเมนต์แบบไปตึกเขาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เคย เคยหรอ เคย ก็เหมือนอารมณ์แบบเขากำลังเดินเข้าตึกเหมือน ใช่ แบบ เป็นฟิลอย่างงั้นเป็นฟิลแบบเดินออกตึกตอนนั้นเจอพี่ซีวอน ว้ายเป็นฉันดีใจมาก เจอแบบไวแสงอะ เขาเห็นเราไหมเขาเห็นเราไหม ไม่น่าเห็นอะคือเห็นทางได้ไงก่อนไม่รู้คือว่าเร็วมาก เรื่องงานอันสุดท้ายก็คือ เธอไปตกลงอะไรกับนันนนท์เอาไว้ทำไมเธอต้องเล่นเป็นนางเอกของนันนนท์เสมอเลย ไม่รู้ เอาเจ้ไปบ้างสินันนนท์บอกไม่ได้เจ้เพราะว่าคนนั้นเขาถือกรรมสิทธิ์ไปแล้ว แต่ก็บอกนนท์แล้วว่าฉันต้องเป็นนางเอกตลอดชีวิตค่ะ เพลงหน้าของนันนนท์ก็คือเดี๋ยวแจนก็เล่น MV อีกแล้วยังไงก็ฝากทั้งนันนนท์ทั้งแจนเอาไว้ด้ว ได้ ย ฝากด้วยนะคะ เออ ฝากซีรีส์ของปีนี้นั่นแหละเนาะ อืม แล้วก็ผลงานของซิสซี่ค่ะที่จะออกมาเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามกัน แล้วก็ นะคะ MV ของนันนนท์ค่ะ แล้วก็ MV ของนนท์ค่ะ ฝาก YouTube ด้วย YouTube นะคะเจนเฮค่ะ เดี๋ยวถ้าอัพก็เดี๋ยวเห็นเองค่ะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ช่องมุกวรนิดนะคะ แล้วก็ฝากรายการทั้งมุกวรนิดเมาส์วรนิดนะคะ แล้วก็สวยนอนกินเอาไว้ด้วยค่ะ แขกคนหน้าอยากให้เป็นใครนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ค่ะ อุ๊ย เอาอีกได้ปะ หล่อนมาเยอะแล้วนะ นี่เราจะเป็นเจ้าของช่องอยู่แล้ว น้องเป็นแขกอะเฮียทำเอง โอเค วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เมาส์วรนิด